ยางกำลังไหลดีครับแต่ฝ่าห้องมาแล้วน้ำยางยศครับน้ำยางฝ่ากระห้องมาแล้วครับ เอาครับขออนุญาตจอดกดกันเด้อครับ